เรื่องสั้นวิทยาศาสตร์เรื่องคอมอัจฉริยะเขียนโดยไอแซค อาซิมอฟเล่าโดยพิชจิการฉลองชัยชนะเพิ่งจะเริ่มต้นและคงจะดำเนินต่อไปอีกนานแม้แต่ในศูนย์บัญชาการใต้ดินของมัลติแวร์บรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองก็ยังอบอวลอยู่ทุกอนูไม่ว่าจะเดี๋ยวมองไปทางใดจะมีแต่ความว่างเปล่ามองได้ไกลจนจะหลดผนังอีกได้ในห้องโถงขนาดใหญ่เงียบสงัดไม่มีแม้แต่เสียงกระซิบนับได้ว่าเป็นการฉลองครั้งสำคัญเพราะในรอบทศวรรษที่ผ่านมาห้องนี้จะมีช่างเทคนิคเดินกันให้พลาดตรวจคอมพิวเตอร์ส่วนนั้นนำผลที่ได้รับมาป้อนเข้าเครื่องนี้ไม่มีแสงไฟกระพริบเตือนภัยแสดงถึงการทำงานผิดพลาดยุ่งเหยิงข้อมูลที่ป้อนเข้าและได้รับออกมาจากเครื่องสะดุดหยุดลงโดยสิ้นเชิงการหยุดพักผ่อนคงจะเป็นไปได้ไม่นานแม้ในยามสงบหรือในช่วงสันติมัลติแวร์ก็จำเป็นต้องทำงานอย่างต่อเนื่องแต่ในช่วงเวลานี้หรืออาจจะเป็นสัปดาห์นี้มัลติแวร์ได้ปิดเครื่องเฉลิมฉลองได้พักผ่อนสุขสงบเต็มที่ลามาสวิทถอดหมวกที่มีช่อชัยพฤกษ์ประดับบนกระบังหน้าออกสุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ของช่างเทคนิคทอดสายตาเหม่อมองทางเดินที่ว่างเปล่าในระหว่างคอมพิวเตอร์ขนาดยักษ์ที่ตั้งเรียงรายกันเป็นแถวยาวเหยียดชุดทหารที่เขาไม่เคยพิสมัยยับยู่ยี่ไปทั่วร่างต่อไปนี้ฉันคงจะไม่ได้เห็นความวุ่นวายสับสนในนี้อีกแล้วเราทำสงครามกับพวกเดเนปมานานแสนนานจนไม่รู้ว่าเริ่มต้นกันตั้งแต่เมื่อไหร่แทบจะเป็นเรื่องเหลือเชื่อว่าขณะนี้เราได้พบสันติแล้วเงยหน้าขึ้นมองดวงดาวด้วยเต็มตาโดยไม่ต้องหวาดกลัวภัยอีกแล้วลามาสวิทผู้อำนวยการบริหารของสมาพันธ์สุริยะเปล่ยให้เพื่อนร่วมงาน2 คนฟังชายทั้ง2 คนยังหนุ่มแน่นไม่มีผมขาวแทรกบริเวณขมับและไม่มีท่าทางเหนื่อยล้าเหมือนสวิฟจอห์น แฮนเดอร์สันเม้มปากแน่นสะกดกลั้นความปลอดโปร่งโล่งใจในชัยชนะที่โลกได้รับไม่น่าเชื่อพวกมันถูกทำลายไปหมดสิ้นแล้วพวกมันถูกทำลายไปหมดแล้วนี่เองเป็นสิ่งที่ผมพร่ำบอกตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าบอกเพื่อจะฟังให้มันถนัดว่าเป็นความจริงนานแสนนานที่เราจะต้องรับมือกับผู้ลุกรานที่จ้องจะทำลายโลกจ้องจะฆ่าชีวิตพลโลกทุกผู้ทุกคนถึงตอนนี้แล้วความฝันของเรากลายเป็นความจริงพวกเรายังมีชีวิตอยู่ในขณะที่พวกเดเนปถูกทำลายไปจนหมดสิ้นปัดนี้ไม่มีภัยพานมาคุกคามพวกเราได้อีกแล้วไม่มีอีกแล้วก็ต้องขอบคุณมันติแวกสินะสวิฟหันไปหาจาบอนสกี้ผู้ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าหน่วยถอดรหัสและซ่อมบำรุงเขารับหน้าที่ติดต่อกับเทพเจ้าอิเล็กทรอนิกส์ตลอดระยะเวลาที่ทำสงครามจริงไหมแม็กซ์จาบอนสกี้ยักไหล่มือเอื้อมไปหาซองบุหรี่ในทันทีแต่ตัดสินใจละมือออกมาจากกระเป๋าเสื้อในจำนวนผู้คนนับพันๆคนที่ทำงานอยู่ในอุโมงค์มัลติแวร์เขาเป็นเพียงผู้เดียวที่ได้รับอนุญาตให้สูบบุหรี่แต่เขาก็พยายามที่จะไม่ใช้เอกสิทธิ์นั้นนั่นก็เป็นคำอ้างของพวกนั้นจาบอนสกี้กระดกนิ้วโป้งขึ้นไปข้างบนอิจฉาหรือไงแม็กเพราะพวกเขาเรียกร้องแต่มัลติแวร์เพราะมัลติแวร์เป็นฮีโร่ของมนุษยชาติในสงครามครั้งนี้นะหรือจาบอนสกี้ยักไหล่อีกครั้งเปะปากด้วยอาการดูแคลนเต็มทีไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับผมเลยนี่ปล่อยให้พวกเขาขอรับบูชามัลติแวร์กันสิถ้าพวกเขาเต็มใจจะทำอย่างนั้นแฮนเดอร์สันมองหน้าคนทั้งสองที่เคยทำงานหนักร่วมกันในช่วงสงครามบัดนี้ดูเหมือนว่าจะมีแค่คน3 คนที่ลี้หลบลงมาหาความสงบเงียบหลีกหนีการฉลองชัยอย่างบ้าคลั่งข้างบนแฮนเดอร์สันรู้สึกละอายในความผิดที่ได้ก่อเอาไว้และในทันใดนั้นก็ดูเหมือนว่าบาปผิดหนักหนาเกินกว่าจะแบกใส่บ่าเอาไว้ได้ไหนสงครามก็สงบลงแล้วทำไมไม่โยนความผิดพลาดให้ไหลลอยไปกับควันสงครามเสียเลย
เฮนเดอร์สันเอ่ยขึ้นเบาๆชัยชนะครั้งนี้มันติแวกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเลยมันเป็นแค่เครื่องจักรเท่านั้นเองเครื่องจักรขนาดใหญ่นะสวิฟต์กล่าวแก้ถ้าอย่างนั้นมันก็เป็นได้แค่เครื่องจักรขนาดใหญ่ไม่ได้มีอะไรดีไปกว่าข้อมูลที่ป้อนเข้าไปแฮนเดอร์สันหยุดพูดกลางคันตกใจที่พลั้งปากเผยความจริงออกมาจาบอนสกี้หันมามองหน้ามือเอื้อมเข้าหาซองบุหรี่อีกครั้งแต่ก็ยังยั้งมือไว้ได้อีกคุณก็น่าจะรู้เพราะคุณเองเป็นคนป้อนข้อมูลมาให้เราหรือว่าคุณต้องการอยากได้ชื่อเสียงทางเครื่องจักรเฮ้ยไม่ได้เด็ดขาดแฮนเดอร์สันประท้วงเสียงเขียวไม่มีอะไรที่จะอ้างเป็นชื่อเสียงหรือผลงานได้เลยคุณรู้ไหมว่าข้อมูลที่มันตีแหวกต้องใช้ได้มาจากแหล่งไหนบ้างข้อมูลทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นจากสถานีบนดวงจันทร์บนดาวอังคารหรือแม้แต่บนดาวไททันจะถูกป้อนส่งตรงมาที่นี่แม้ว่าข้อมูลที่ได้รับจากไททันมันจะล่าช้าและให้ความรู้สึกว่าน่าจะผิดเพี้ยนคลาดเคลื่อนข้อมูลมากมายขนาดนี้น่าจะทำให้คนเป็นบ้าเอาง่ายๆนะสวิฟต์เอ่ยขึ้นด้วยความเห็นอกเห็นใจแฮนเดอร์สันสั่นศีรษะไม่เพียงแต่ปริมาณข้อมูลหรอกครับผมขอยอมรับว่าในตอนที่ผมมารับตำแหน่งหัวหน้าโปรแกรมเมอร์แทนลีพรเมื่อ8 ปีที่แล้วผมไม่ค่อยจะมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่นะแต่ในคราวนั้นไม่มีปัญหายุ่งยากผู้คนรื่นเริงสนุกสนานเรื่องการทำสงครามยังเป็นเรื่องไกลตัวผู้คนมองเห็นว่าเป็นแค่เรื่องการต่อสู้ผจญภัยตื่นเต้นที่ไม่มีภัยคุกคามแต่อย่างใดเรายังไม่ถึงจุดที่จะต้องส่งยานที่มีมนุษย์ควบคุมออกไปต่อสู้หรือยังไม่ต้องกลัวภัยจากการโจมตีข้ามมิติแต่เมื่อถึงยามประจันบานจริงๆแฮนเดอร์สันโกรธจนตัวสั่นบัดนี้เขามีโอกาสได้ปลดปล่อยความโกรธออกมาได้แล้วพวกคนไม่รู้เรื่องนี้ไม่มีทางรู้ข้อมูลเด็ดขาดมีอะไรก็เล่าออกมาได้เลยนี่ตอนนี้สงครามก็สงบแล้วเราก็เป็นฝ่ายชนะเสียด้วยสวิฟต์ยิ้มปลอบประโลมจริงด้วยสิแฮนเดอร์สันพงกศีรษะรับเขาจะต้องจำให้ได้ว่าเราเป็นผู้ชนะดังนั้นไม่ว่าจะทำอะไรลงไปแล้วก็ตามก็ต้องนับได้ว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องไปทั้งหมดเรื่องของเรื่องก็คือข้อมูลที่ได้รับมามันไม่มีความหมายอะไรเลยหมายความว่ายังไงไม่มีความหมายหรือว่าข้อมูลใช้ไม่ได้เลยเหรอจาบอนสกี้ถามด้วยความพิศวงเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยคุณ2 คนไม่มีโอกาสได้ทราบเรื่องนี้หรอกเพราะไม่เคยออกไปสัมผัสแหล่งข้อมูลด้วยตัวเองเลยแม็กซ์คุณไม่เคยออกจากมัลติแวร์สำหรับคุณท่านผู้อำนวยการจะออกจากคฤหาสน์ไปตรวจงานเพื่อจะได้พบแต่การโปรยผักชีโรยหน้าที่จริงฉันก็ไม่ได้ตามืดตามัวอย่างที่คุณคิดหรอกนะฉันก็มีวิธีสอบทานข้อมูลของฉันเหมือนกันสวิฟต์ตอบด้วยรอยยิ้มขบขันแฮนเดอร์สันกล่าวต่อไปในทันทีคุณ2 คนรู้ไหมว่าขอบข่ายข้อมูลของเรากว้างขวางขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มผลผลิตการขุดค้นทรัพยากรธรรมชาติมาใช้หรือจะเป็นการฝึกฝนเพิ่มประสิทธิภาพของทรัพยากรบุคคลที่เรามีอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างประมวลรวมกันเพื่อนำมาใช้ทำสงครามล้วนแล้วแต่เป็นข้อมูลที่ใช้ไม่ได้ทั้งหมดเลยในระดับผู้นำในระดับบริหารของแต่ละเขตไม่ว่าจะเป็นพลเรือนหรือทหารล้วนแล้วแต่ต้องการรักษาภาพพจน์ของเขตตนเองดังนั้นจึงจำเป็นต้องซ่อนข้อบกพร่องและขยายส่วนที่เรียกได้ว่าเป็นผลงานทุกคนที่ทำหน้าที่เป็นโปรแกรมเมอร์และเป็นผู้ถอดรหัสล้วนแล้วแต่ต้องการปกป้องผลงานของตนเองและถือโอกาสเลื่อยขาเก้าอี้คนอื่นไปพร้อมกันไม่มีทางที่จะยุติเรื่องน่าเกลียดที่นี้ได้ผมเคยลองพยายามแล้วแต่ก็ล้มเหลวถึงจะล้มเหลวก็ยังดีกว่าไม่พยายามเสียเลยนะ
สวิฟต์ปลอบใจจาบอนสกี้ตัดสินใจควักบุหรี่ขึ้นมาสูบในคราวนี้เองแต่คุณก็ยังเขียนโปรแกรมให้มันติวแวกโดยไม่ได้แจ้งให้เราทราบว่าข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนนี่ผมจะบอกพวกคุณได้อย่างไงกันถึงบอกแล้วพวกคุณจะเชื่อเหรอแฮนเดอร์สันตาลุกเป็นประกายเข็นคอถามจนเอ็นคอปูดโปนตลอดระยะเวลาที่เราทำสงครามหน้าที่ของผมก็คือป้อนข้อมูลให้มันติแวกเพราะมันติแวกเป็นอาวุธสุดยอดที่ฝ่ายเรามีทุกคนหวังพึ่งมันติแวกเพราะพวกเดเนฟไม่มีคอมพิวเตอร์ยอดเยี่ยมเช่นนี้อะไรจะเป็นขวัญเป็นกำลังใจปลอบประโลมให้มนุษย์เกิดกำลังใจต่อสู้สุดชีวิตมีเพียงอย่างเดียวที่พอจะอุ่นใจได้ก็คือมนุษย์รู้ว่ามีมันติแวกช่วยเหลือคอยพยากรณ์ว่าควรจะทำยังไงควรจะเคลื่อนกำลังไปลุกทางไหนแล้วควรจะปัดป้องการโจมตีของพวกเดเนฟได้ยังไงอวกาศเป็นพยานเถอะยานสอดแนมข้ามมิติของเราถูกทำลายไปตั้งแต่แรกเริ่มสงครามแล้วพวกเราไม่มีข้อมูลจากการสอดแนมมาป้อนเข้ามันติแวกแล้วไงเราปกปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับสุดยอดไม่มีใครและแค่ระคายเลยจริงด้วยเรื่องนี้จำเป็นมากสวิฟต์พงกศีรษะรับก็แล้วจะให้ทำยังไงล่ะแฮนเดอร์สันกล่าวต่อไปถ้าผมบอกคุณว่าข้อมูลไม่เพียงพอและข้อมูลเพียงพอแต่เชื่อถือไม่ได้พวกคุณก็คงไม่มีทางเลือกนอกจากจะหาคนมาทำงานหน้าที่นี้แทนผมยอมไม่ได้หรอกแล้วคุณตัดสินใจทำยังไงจาบอนสกี้ถามด้วยความสนใจไหนพวกเราก็ชนะสงครามแล้วผมก็คงต้องสารภาพเรื่องราวทั้งหมดผมแอบเปลี่ยนข้อมูลทำยังไงเหรอสวิฟต์ถามขึ้นบ้างก็คงจะเรียกว่าสังหรณ์กระมังครับผมแก้ไขเพิ่มเติมดัดแปลงจนข้อมูลน่าดูขึ้นในตอนแรกผมยังปอดไม่กล้าแตะอะไรมากเริ่มแรกก็เปลี่ยนที่นั่นนิดที่นี่หน่อยตัดทิ้งเฉพาะส่วนที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เมื่อเห็นว่าไม่มีฟ้าถล่มลงมาทับหัวผมก็ได้ใจเลยเอาใหญ่ในระยะหลังๆผมแทบจะไม่กังวลอะไรอีกแล้วผมจัดการเขียนโปรแกรมที่จำเป็นต้องใช้ขึ้นมาเองทั้งหมดผมใจกล้าถึงขนาดใช้มันติแวกเนกจัดเตรียมข้อมูลให้ตามโครงสร้างที่ผมวางแนวเอาไว้แล้วใช้วิธีสุ่มตัวอย่างหรือไงจาบอนสกี้ถามขมวดคิ้วครุ่นคิดด้วยความสนใจเปล่าเลยผมสอดแทรกตัวแปรที่จำเป็นเข้าไปเลยจาบอนสกี้ยิ้มกว้างอย่างไม่คาดฝันตาที่หลบต่ำอยู่เป็นนิดเต้นระริกเป็นประกายด้วยความขบขัน มีรายงานส่งเข้ามาให้ผม3 ครั้ง 3 คราว่ามีคนแอบไปใช้คอมเคลื่อน ANEX โดยไม่ได้รับอนุญาตและผมก็ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปโดยไม่มีการสอบสวนเพราะถ้าเรื่องนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดแล้วผมก็คงสืบสาวไปจนถึงต้นตอแล้วคงจะได้ตัวคุณออกมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วและคงรู้เรื่องข้อมูลปลอมของคุณแต่เรื่องนี้ไม่มีความสลักสำคัญอะไรนะผมเลยไม่ได้ใส่ใจปล่อยให้คุณรอดตัวไปได้อย่างลอยนวลคุณหมายความว่ายังไงที่ว่าไม่มีความสำคัญอะไรแฮนเดอร์สันไต่ถามด้วยความสงสัยก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ไม่มีอะไรสำคัญอีกต่อไปแล้วถ้าตอนนั้นคุณบอกความจริงทั้งหมดคุณก็คงไม่ต้องแบกความลับหนักออกมาจนถึงป่านนี้เอาล่ะถึงคราวที่ผมจะเปิดเผยความจริงบ้างผมจะได้เทความลับคับอกทิ้งเสียทีอะไรทำให้คุณคิดว่ามันติแวกทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเหรอไม่ว่าคุณจะเขียนข้อมูลอะไรส่งเข้าไปก็ตามทีหมายความว่ามันติแวกไม่ทำงานอย่างนั้นเหรอสวิฟต์ร้องขึ้นด้วยความประหลาดใจก็ไม่เลวร้ายถึงขนาดนั้นหรอกครับเพียงแต่ไม่อยู่ในระดับที่เชื่อถือได้เท่านั้นเองคุณรู้ไหมว่าช่างที่มาทำงานซ่อมบำรุงมันติแวกร่วมกับผมเป็นคนประเภทไหน
ความจริงก็คือช่างที่ชำนาญงานจริงๆถูกส่งแยกย้ายไปเฝ้าคอมพิวเตอร์หลายพันเครื่องตามฐานที่มั่นต่างๆผมไม่มีช่างฝีมือมาช่วยงานผมเลยที่พอจะหาได้ก็มีแต่เด็กเพิ่งจบใหม่ที่ผมวางใจปล่อยให้ทำงานตามลำพังไม่ได้หรือไม่ก็เป็นพวกช่างโบราณที่น่าจะเก็บเข้าไปพิพิธภัณฑ์ร่วมกับคอมพิวเตอร์ยุคแรกแล้วอีกอย่างหนึ่งผมไม่เคยเชื่อใจชิ้นส่วนไซโคลิสเต็กที่ทำมาจากกระบวนการแช่แข็งผมมีชิ้นส่วนที่ไม่มีคุณภาพมีช่างที่ไม่มีฝีมือเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะใส่โปรแกรมสุดวิเศษขนาดไหนเข้าไปก็รู้แน่ๆอยู่แล้วว่าผลลัพธ์จะต้องเชื่อถือไม่ได้แล้วคุณทำยังไงล่ะแฮนเดอร์สันพิศวงผมก็ใช้วิธีการเดียวกับที่คุณทำนั่นแหละจอห์นผมจัดการเปลี่ยนตัวแปรที่แหลมออกมาเปลี่ยนผลให้ดูดีตามลางสังหรณ์ของผมและนี่เองทำให้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้เป็นคอมพิวเตอร์อัจฉริยะผู้พิชิตชัยชนะมาได้สวิฟต์เอนหลังพิงพนักเก้าอี้เหยียดขาทั้งสองข้างออกไปตามสบายเหลือเชื่อช่างเป็นความจริงที่น่าแตกตื่นเสียจริงเหลือเชื่อเหลือเกินที่รายงานที่ส่งไปประกอบการตัดสินใจของฉันได้มาจากข้อมูลที่เขียนขึ้นเองแล้วผ่านการสรุปที่ผ่านการตรวจตกแต่งอีกชั้นพอจะเรียกว่ารายงานใส่ไข่ได้หรือเปล่านะจะว่าอย่างนั้นก็ไม่ผิดหรอกครับจาบอนสกี้อ้อมแอมตอบ ถ้าอย่างนั้นฉันก็ตัดสินใจไม่ผิดสินะที่จะไม่ยอมเชื่อรายงานที่ส่งเขามาสวิฟต์ระบายลมหายใจออกมาด้วยความโล่งอกเฮ้ยหาจาบอนสกี้และแอนเดอร์สันร้องออกมาเกือบจะพร้อมกันท่าทางผิดหวังที่ผลงานไม่ได้รับความสนใจทั้งที่เพิ่งผ่านการสารภาพบาปมาเมื่อครู่ ไม่ต้องเสียใจอะไรให้มากนักหรอกฉันไม่ค่อยได้ใช้รายงานจากมันตือแหวกนักมันแนะนำให้โจมตีที่นั่นไม่ให้โจมตีที่นี่ให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ให้รอคอยดูเชิงไปก่อนแต่ฉันไม่เคยจะวางใจได้เต็มที่เลยฉันไม่เคยเชื่อมันได้เลยว่ามันตีแหวกจะตัดสินใจได้ถูกต้องในทุกเรื่องแต่รายงานจากมันตีแหวกก็ระบุผลงานปฏิบัติให้อย่างแน่ชัดนี่ครับจาบอนสกี้แย้งไม่เต็มเสียงนะก็ถูกละสำหรับคนที่ไม่มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบในการตัดสินใจเท่านั้นก็น่าจะเกินพอแต่สำหรับฉันไม่ใช่ภาระความรับผิดชอบจากการตัดสินใจหนักหนาเกินกว่าจะยึดถือรายงานเพียงชิ้นเดียวแม้แต่รายงานจากมันติแวบก็ไม่ช่วยตัดสินใจได้ง่ายๆฉันดีใจนะที่ฉันเป็นคนขี้ระแวงและโล่งใจที่ความระแวงของฉันเกิดประโยชน์ใหญ่หลวงในเมื่อผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสามต่างก็ได้สารภาพบาปเปิดอกคุยกันเต็มที่แล้วจาบอนสกี้ก็ลืมเลือนยศและตำแหน่งไปชั่วครู่แล้วคุณทำยังไงล่ะลามาเพราะถึงอย่างไรคุณก็ต้องตัดสินใจอยู่ดีคุณทำยังไง ที่จริงถึงเวลาที่เราต้องแยกย้ายกันกลับแล้วล่ะนะแต่เอาเถอะฉันจะบอกความจริงให้รู้ฉันก็ใช้คอมพิวเตอร์ในการตัดสินใจเหมือนกันแต่เป็นคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าแก่ก็มันติแวกมากมายนะลามาสวิฟต์
ล้วงกระเป๋าควานหาบุหรี่จากนั้นดินซองบุหรี่และเศษเหรียญออกมาเหรียญโบราณก่อนจะถึงยุคขาดแคลนโลหะจนกระทั่งระบบเงินตราเปลี่ยนมาเป็นระบบเครดิตที่พ่วงไปกับความก้าวหน้าของคอมพิวเตอร์สวิฟต์ยิ้มอายๆฉันเก็บเหรียญพวกนี้ติดกระเป๋าเพื่อเตือนความทรงจำว่าฉันยังมีเงินติดกระเป๋าอยู่บ้างจะได้รู้สึกว่าเงินตรายังมีค่าพอจะจับต้องได้คนแก่ๆก็เป็นอย่างนี้เองไม่อาจทิ้งนิสัยในวัยเด็กไปง่ายๆได้สวิฟต์คาบบุหรี่ที่มุมปากแล้วทิ้งเหรียญคืนลงในกระเป๋าเหลือเหรียญสุดท้ายบนปลายนิ้วเขามองเหรียญอยู่เป็นนานรำพึงขึ้นเบาๆเพื่อนรักมันติแวบไม่ได้เป็นคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของโลกหรือเป็นเครื่องแรกที่ผู้คนทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีทั้งยังไม่ใช่เครื่องมือที่จะแบ่งเบาภาระหนักอกของผู้บริหารที่จะต้องรับผิดชอบในการตัดสินใจเครื่องจักรเครื่องคำนวณเป็นผู้พิชิตสงครามครั้งนี้จริงๆนะจอห์นเพียงแต่ว่าเป็นเครื่องคำนวณพื้นฐานที่สุดที่ฉันใช้ในทุกคราวที่เผชิญความลำบากใจในการเลือกหนทางที่มีข้อดีข้อเสียเท่าเทียมกันสวิฟต์ยิ้มระเรื่อเมื่อนึกถึงอดีตในวันวานเขาดีดเหรียญในมือให้ลอยสูงขึ้นไปในอากาศเหรียญสะท้อนแสงแวววับหมุนคว้างตกลงมาในอุ้งมือที่ยื่นเหยียดออกไปรับมือข้างนั้นกำเหรียญมาวางบนหลังมือข้างซ้ายมือข้างขวายังคงกางปิดเหรียญเอาไว้ท่านสุภาพบุรุษจะเอาหัวหรือก้อย